างล้างหน่อยห่างล้างหน่อยท้ายเดินนั่นแหละลงทางหนังกรอบลูกกินหมูนะคะมีข้าวต้มเกิดแบบที่ไหนตั้งแต่ตี2เนี่ยบ้าไปแล้วไปแล้วตี2นะบทชักขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาและจะเสร็จการปล่อยขบวนรถเมล์ที่มี4 เลนปลายทางสถานีกรุงเทพที่การแก้เป็นในสัญญาณที่3ออกจากสถานีนครราชสีมาแล้วค่ะขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดลงส่งผู้โดยสารที่สถานีบางช่วงทุกครั้งยังคอยสลับบริเวณสถานีต่อไปของ